วันพรุ่งนี้หรือเมื่อวานจะเป็นอย่างไรอย่าไปคิดถึงทั้งที่ยังไม่มาถึงและผ่านไปแล้วไม่ต้องคิดเอาวันนี้วันเดียวพอวันนี้ทำให้ดีที่สุดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วกลางคืนนอนหลับสบายพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่อันนี้จะไม่มีวันทุกข์ไม่มีวันโศกไม่มีวันเสียใจเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ได้พบแล้วซึ่งทางเดินที่ดีที่สุด